ต้องยืนตรงนี้ว่ะว้ายงานขายชิ้นหน้ามาแล้ว สต็อปก่อน โอ้อะไรนี่ล็อกด้วยมอเตอร์ไซค์อ่ะ อย่านับแผงวิดีโอนะ